Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Orders food at a night market with pronunciation and tones. Hello. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello. สวัสดีครับ What's good here? ร้านนี้มีอะไรอร่อยบ้างครับ ร้านนี้มีอะไรอร่อยบ้างครับ What's good here? ร้านนี้มีอะไรอร่อยบ้างครับ Basil stir fry and grilled pork are popular. ผัดกะเพรากับหมูปิ้งขายดีค่ะ ผัดกะเพรากับหมูปิ้งขายดีค่ะ Basil stir fry and grilled pork are popular. ผัดกะเพรากับหมูปิ้งขายดีค่ะ One basil stir fry, please. ผัดกะเพรา1 จานครับ ผัดกะเพรา1 จานครับ One basil stir fry, please. ผัดกะเพรา1 จานครับ Less spicy, please. เผ็ดน้อยนะครับ เผ็ดน้อยนะครับ Less spicy, please. เผ็ดน้อยนะครับ Pork or chicken? เอาหมูหรือไก่คะ เอาหมูหรือไก่คะ Pork or chicken? เอาหมูหรือไก่คะ Pork. And add a fried egg. เอาหมูครับ แล้วใส่ไข่ดาวด้วยครับ เอาหมูครับ แล้วใส่ไข่ดาวด้วยครับ Pork. And add a fried egg. เอาหมูครับ แล้วใส่ไข่ดาวด้วยครับ What is this? อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ What is this? อันนี้คืออะไรครับ Esen sausage. ไส้กรอกอีสานค่ะ ไส้กรอกอีสานค่ะ Esen sausage. ไส้กรอกอีสานค่ะ Slightly sour and tasty. เปรี้ยวเปรี้ยว อร่อยนะคะ เปรี้ยวเปรี้ยว อร่อยนะคะ Slightly sour and tasty. เปรี้ยวเปรี้ยว อร่อยนะคะ Then I'll take 2. งั้นเอาอันนี้2 ไม้ครับ งั้นเอาอันนี้2 ไม้ครับ Then I'll take 2. งั้นเอาอันนี้2 ไม้ครับ What drinks do you have? มีน้ำอะไรบ้างครับ มีน้ำอะไรบ้างครับ What drinks do you have? มีน้ำอะไรบ้างครับ Smoothies and Thai tea. น้ำปั่นกับชาไทยค่ะ น้ำปั่นกับชาไทยค่ะ Smoothies and Thai tea. น้ำปั่นกับชาไทยค่ะ One Thai tea. Not sweet. เอาชาไทย1 แก้ว ไม่หวานครับ เอาชาไทย1 แก้ว ไม่หวานครับ One Thai Yes. tea. Not sweet. เอาชาไทย1 แก้ว ไม่หวา ได้ นครับ ค่ะ This one to go, please. อันนี้ใส่กล่องกลับบ้านนะครับ อันนี้ใส่กล่องกลับบ้านนะครับ This one to go, please. อันนี้ใส่กล่องกลับบ้านนะครับ Sure, please wait. รอสักครู่นะคะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ Sure, please wait. ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ Total is 120 baht. ทั้งหมด120 บาทค่ะ ทั้งหมด120 บาทค่ะ Total is 120 baht. ทั้งหมด120 บาทค่ะ Do you take cash? รับเงินสดไหมครับ
รับเงินสดไหมครับ Do you take cash? รับเงินสดไหมครับ Here you go. Thank you. นี่ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ Here you go. Thank you. นี่ครับ ขอบคุณครับ Another expression. What do you recommend? มีอะไรแนะนำบ้าง มีอะไรแนะนำบ้าง What do you recommend? มีอะไรแนะนำบ้าง No fermented fish sauce. ไม่ใส่ปลาร้า ไม่ใส่ปลาร้า No fermented fish sauce. ไม่ใส่ปลาร้า No ice. ไม่เอาน้ำแข็ง ไม่เอาน้ำแข็ง No ice. ไม่เอาน้ำแข็ง No coriander. ไม่ใส่ผักชี ไม่ใส่ผักชี No coriander. ไม่ใส่ผักชี Put it in a bag. Take away. ใส่ถุง ใส่ถุง Put it in a bag. Take away. ใส่ถุง Night market signature food. Pad Thai. ผัดไทย ผัดไทย Pad Thai. ผัดไทย Basil stir fry. ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา Basil stir fry. ผัดกะเพรา Grilled pork skewers. หมูปิ้ง หมูปิ้ง Grilled pork skewers. หมูปิ้ง Grilled chicken. ไก่ย่าง ไก่ย่าง Grilled chicken. ไก่ย่าง Sticky rice. ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว Sticky rice. ข้าวเหนียว Fried rice. ข้าวผัด ข้าวผัด Fried rice. ข้าวผัด Papaya salad. ส้มตำ ส้มตำ Papaya salad. ส้มตำ Tom yum soup. ต้มยำ ต้มยำ Tom yum soup. ต้มยำ Essen sausage. ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสาน Essen sausage. ไส้กรอกอีสาน Grilled meatballs. ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้ง Grilled meatballs. ลูกชิ้นปิ้ง Coconut pancakes. ขนมครก ขนมครก Coconut pancakes. ขนมครก Roti. โรตี โรตี Roti. โรตี Fried banana. กล้วยทอด กล้วยทอด Fried banana. กล้วยทอด Oyster omelette. หอยทอด หอยทอด Oyster omelette. หอยทอด Grilled squid. ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่าง Grilled squid. ปลาหมึกย่าง Noodle soup. ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว Noodle soup. ก๋วยเตี๋ยว Chicken rice. ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ Chicken rice. ข้าวมันไก่ Fried pork. หมูทอด หมูทอด Fried pork. หมูทอด Fruit smoothie. น้ำผลไม้ปั่น น้ำผลไม้ปั่น Fruit smoothie. น้ำผลไม้ปั่น Thai milk tea. ชาไทย ชาไทย Thai milk tea. ชาไทย Tips for living in Thailand. At night markets, people usually speak short and simple sentences. No need for full sentences. Just say, short is natural. I'll take this. Ao an mi. Less spicy. Pit noi. Takeaway. Sai tung. Also, pointing at food while ordering is very common. Orders food at a night market with pronunciation and tones.